Good morning. Welcome to Knowing God 332. สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านจากกลุ่มรู้จักพระเจ้า332. Today is Saturday, August 24th, 2019. วันนี้วันเสาร์ที่24สิงหาคม2019 Okay. This is Dr. Tantihachai speaking. นี่คือนายแพทย์สิทธิพลตันติหาชัยพูด I am speaking from Dayton, Tennessee, United States of America. เราพูดจากท่านจากเมืองเดตัน Tennessee สหรัฐอเมริกา Okay. The topic today is who is your mother and who is your brother?That is a little bit strange topic. อันนี้บอกว่าMatthew บอกว่าใครกับ Matthew 12 word 46 to word 50 หัวข้อของวันนี้คือใครคือแม่ของคุณแม่ของท่านใครคือพี่ชายของท่านอันนี้Matthew บทที่12ข้อที่46ถึงข้อที่50จะเป็นคำถามที่บอกว่าแปลกประหลาดสักนิดนะแต่ว่าเป็นมันกินใจความมากลึกเข้าไป Okay and about 700 years before Jesus Christ was born, Isaiah described the life of Jesus Christ in Isaiah 53 verse 3 ประมาณ700 ปีก่อนที่องค์พระเยซูคริสต์มาประสูติในร่างของมนุษย์อิสยาห์ได้บรรยายชีวิตขององค์พระเยซูในอิสยาห์บทที่53ข้อที่3ว่าดังนี้ Isaiah 53 verse 3 He was despised and forsake of men พระองค์เนี่ยองค์พระเยซูจะถูกมนุษย์ดูหมิ่นและก็ทอดทิ้ง A man of sorrow and acquainted with grief เป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและคุ้นเคยกับความทุกข์ยากลำบาก and like one from whom men hide their face he was despised and we did not esteem him บอกว่ามนุษย์เป็นมนุษย์ที่ใครๆเบื่อหน้าหนีแล้วก็เขาถูกเหยียดหยามแต่เราก็ไม่นับถือเขาคนนี้คือองค์พระเยซูคริสต์ Now in John chapter 1 verse 1 said this ในจอห์นบทที่1ข้อ11พูดดังนี้บอกว่า Jesus came to his own and those who were his own did not receive him บอกว่าองค์พระเยซูเนี่ยเข้ามาอยู่ในดินแดนของพระองค์เองแต่คนของพระองค์เองไม่ยอมรับพระองค์ so and it was one of the great tragedy and of the life of Jesus Christ that his nearest and dearest never understood him อันนี้บอกว่าชีวิตขององค์พระเยซูเป็นชีวิตที่น่าสงสารและก็น่าโศกเศร้าทั้งนี้เพราะว่าบุคคลที่ใกล้ชิดกับพระองค์มากที่สุดบุคคลที่รักพระองค์มากที่สุดไม่สามารถที่จะเข้าใจพระองค์ได้ and for even his brother did not believe in him แต่แม้กระทั่งพี่น้องๆของพระองค์เนี่ยก็ไม่เชื่อในพระองค์ so now look at John 7 verse 2 and 5 จอห์นในบทที่7ข้อที่2ถึงข้อที่5พูดดังนี้บอกว่า Now the fears of the Jew the face of booth that was near ตอนนี้บอกว่าแต่เมื่อใกล้ถึงเทศกาลของอยู่เพลิงเทศกาลอยู่เพลิงของชาวยิว Therefore his brother said to him บอกว่าบรรดาน้องๆขององค์พระเยซูก็พูดกับองค์พระเยซูว่าLive here and go to Judea so that your disciple also may see your work which you are doing บอกว่าแบบว่าพูดแบบกับบอกว่าท่านเนี่ยออกไปจากที่นี่เสียไปที่แคว้นจูเดียเพื่อว่าสาวกของท่านเนี่ยจะได้เห็นสิ่งอัศจรรย์ต่างๆที่ท่านเนี่ยกระทำin a way sarcastic พูดแบบว่าเยาะเย้ยนะ and for no one does anything in secret when he himself seek to be known in public บอกว่าพ่อไม่มีใครเนี่ยอยากจะเป็นอยู่ที่อยากจะเป็นที่รู้จักของสาธารณชนแล้วจะทำอะไรอย่างเงียบๆ if you do this thing show yourself to the world บอกว่าถ้าแม้ว่าท่านทำสิ่งเหล่านี้ได้แล้วก็ไปแสดงออกให้เห็นกับคนทั้งโลกสิโอเค now For not even his brother will believe in him ทั้งนี้เพราะว่าแม้กระทั่งบรรดาน้องๆขององค์พระเยซูเองเขาไม่เชื่อพระองค์ so Mark tell us that Jesus set out his mission public mission มาระโกได้บอกให้เรารู้ว่าในยามที่องค์พระเยซูเริ่มทำงานในสถานที่สาธารณะ
and that in Mark chapter 3 verse 22 21 มาระโกบทที่3ข้อ20ถึงข้อ21 it said and he came home and the crowd gathered again and such an extent that they could not even eat the meal องค์พระเยซูก็เสด็จกลับมาที่บ้านของพระองค์และฝูงชนมาเต็มบ้านจนกระทั่งแม้กระทั่งพระองค์กับสาวกไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะรับประทานอาหาร so when his own people heard this they went out to take custody of him for they saying he has lost his scent อันนี้บอกว่าในยามที่เมื่อคนของพระองค์เองได้ยินข่าวเหล่านี้เขาทั้งหลายก็เข้ามาเพื่อจะหยุดยั้งรั้งพระองค์ไว้เพราะว่าเขาว่าองค์พระเยซูเนี่ยเสียสติไปแล้ว so to them they believe that Jesus he's busily engaged in throwing his life away in a kind of insanity โอเคทั้งนี้คนเหล่านี้เชื่อว่าองค์พระเยซูเนี่ยทุ่มเทชีวิตที่ไร้ความหมายเหมือนกับคนวิกลจริตโอเคคนที่ไม่สติเสื่อมโอเค so it has often been the case that when a man embark on the way of Jesus Christ เช่นเดียวกันกับบุคคลหลายคนในยามที่เขาเริ่มดำเนินตามองค์พระเยซูคริสต์บอกว่า his nearest and dearest could not understand him and often even hostile to him คนที่อยู่ใกล้ชิดกับเขาหรือว่ารักเขาไม่สามารถจะเข้าใจเขาได้ในเวลาเดียวกันแม้กระทั่งพยายามทำร้ายเขา so the final section of this Matthew chapter 12 is one of the startling โอเคในตอนสุดท้ายหนังสืออันนี้นี่เป็นตอนสุดท้ายของมัทธิวบทที่12เป็นตอนที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยเต็มไปด้วยความฉงนใจอย่างไม่น่าเชื่อโอเคคำพูดของพระองค์ and it belong with what has immediately preceded this section that Matthew described about the relationship อันนี้เป็นตอนที่ติดตามกับตอนก่อนๆของหนังสือแมทธิวซึ่งเขียนเกี่ยวกับการสัมพันธ์ระหว่างคนภายในครอบครัวโอเค so in this section Matthew described the relationship that is greater than the mother and son even blood brother ในตอนนี้ในของแมทธิวเขาบรรยายถึงความสัมพันธ์ซึ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่าความสัมพันธ์ระหว่างมารดากับบุตรและมารดาและก็กับพี่น้องร่วมท้องเดียวกันอันนี้ความสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ This is a relationship which established with God through Jesus Christ by faith in Him โอเคอันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ได้จัดตั้งขึ้นมากับพระเจ้าโดยผ่านและเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์โอเค so many excellent and useful saying came out from the lips of Jesus Christ at particular occasion โอเคบอกว่ามีคำพูดหรือว่าคำสุภาษิตต่างๆที่ดีเยี่ยมที่มีผลประโยชน์ซึ่งองค์พระเยซูได้กล่าวในสถานที่ต่างๆ even in his declaration as well as on his set discourse โอเคถึงแม้ว่าในยามที่พระองค์ถูกตัดบทในยามที่พระองค์กำลังสอนหรือว่าในยามที่พระองค์จะให้โอวาทมีคำพูดสำคัญสำหรับเราที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน we can use the word that come out from his word beautifully now as we observe how Jesus was interrupted during the teaching by his mother, his brother that stood outside and decided to speak in him และอันนี้เราจะสังเกตเห็นว่าองค์พระเยซูจะต้องหยุดในการสั่งสอนว่าถูกตัดบทในการสั่งสอนในยามที่แม่ของพระองค์และน้องๆเข้ามาเพื่อว่าจะอยากจะพูดกับพระองค์ The scripture did not mention that of which brother has come along with the mother perhaps those that not believe in him อันนี้พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าพี่น้องคนไหนที่มากับแม่ของเขาอาจจะเป็นพี่น้องที่ไม่เชื่อในองค์พระเยซูโอเค so now we come to the text Matthew chapter 12 word 46 word 46 is said why he was still speaking to the crowd and behold his mother and his brothers was stand outside seeking to speaking to him ในขณะที่องค์พระเยซูกำลังตรัสสอนกับฝูงชนมารดาและบรรดาน้องชายของพระองค์เนี่ยมายืนอยู่ข้างนอกแล้วก็
พยายามที่จะหาโอกาสที่จะพูดกับพระองค์ and someone said behold your mother and your brother are standing out there seeking to speak to you แล้วก็มีคนก็อีกหน่อยเขาตะโกนบอกว่ามารดาของท่านเนี่ยแล้วก็น้องชายของท่านยืนอยู่ข้างนอกต้องการจะพูดกับท่าน but what is the reason the mother want to speak to Jesus อันนี้มีเหตุผลอะไรหรือที่แม่ขององค์พระเยซูจำเป็นที่จะต้องมาบอกว่ามาตัดบทในยามนี้ที่องค์พระเยซูกำลังสอนจะพูดกับพระองค์ considering the general context of the opposition to Jesus อันนี้บอกว่าถ้าเราคิดหากว่าเราดูจากท้องเรื่องของการต่อต้านของฝูงชนต่อองค์พระเยซูแล้ว it may well be that the family of Jesus wanted to appeal to him to not to be so controversial in his ministry อันนี้อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าครอบครัวขององค์พระเยซูมีความต้องการที่จะร้องเรียนกับพระองค์บอกว่าอย่าให้พระองค์สร้างความขัดแย้งกับฝูงชนมากกว่าความจำเป็นในการงานของพระองค์ to caution him and to be careful not to offend the Pharisees to get himself into trouble อีกในหนึ่งเพื่อเตือนองค์พระเยซูให้ระวังในการขัดแย้งของพระองค์ทำให้มีความบาดใจระหว่างพระองค์กับพวกฟาริสีและนำความยุ่งยากอันตรายมาสู่ตัวของพระองค์เองโอเค now here Charles Spurgeon comment on this one he said the member of his family had come to take him because they thought him beside himself ชาลส์ สเปอร์ชันบอกว่าให้ความหมายว่าแม่ของแล้วก็น้องๆของพระองค์เนี่ยมาเพื่อจะนำองค์พระเยซูกลับบ้านว่าทั้งนี้เพราะเข้าใจว่าองค์พระเยซูเนี่ยเสียสติไปซะแล้วบอกว่า no doubt the Pharisees have so represented his ministry to his relative that they thought they has a better restrain him โอเคอันนี้อีกในหนึ่งบอกว่าเป็นสิ่งที่แน่นอนบอกว่าพวกฟาริสีเนี่ยได้พูดกับญาติพี่น้องขององค์พระเยซูแล้วก็ได้เตือนเขาทั้งหลายบอกว่าพยายามหยุดยั้งการทำงานขององค์พระเยซูซะ so while he was still speaking with the crowd ในยามที่องค์พระเยซูกำลังสอนฝูงชน Jesus Christ preaching and was talking okay he talking องค์พระเยซูเทศการเทศนาคือการพูดจาของพระองค์ it plain talking easy familiar and suit to the hearer ability and the case พระองค์ไม่ได้บอกว่าสอนในสิ่งว่าพระองค์สอนอย่างง่ายๆซึ่งผู้ฟังได้เคยชินแล้วก็เหมาะสมกับผู้ที่รับฟังสามารถที่จะเข้าใจได้ however there was some interrupted and or objection yet he went as he went on อย่างไรก็ตามในยามที่มีการขัดขวางหรือว่ามีการตัดบทในยามที่พระองค์พูดพระองค์สามารถที่จะพูดเรื่องเดิมต่อไปได้ The lesson for us here is that when we meet the opposition in our work it must not discourage us from what we are doing อีกในหนึ่งบอกว่าบทเรียนสำหรับเราในอันนี้ในยามที่เราพบปะกับสิ่งต่างๆหรือว่าการขัดขวางในที่ทำงานของเราไม่ควรที่จะเสียกำลังใจกับสิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่ Jesus left off talking with Pharisees and he saw that he could not do no good with them anymore อันนี้องค์พระเยซูหลีกเลี่ยงจากการพูดกับพวกฟาริสีธรรมจารย์คนเหล่านี้เพราะพระองค์เห็นว่าพระองค์ไม่สามารถที่จะทำสิ่งใดที่ให้ดีขึ้นกับคนเหล่านี้ได้ but he continued to talk with the common people who had not such a conceit of their knowledge as Pharisees had and willing to learn อันนี้องค์พระเยซูก็ยังทรงพูดกับคนฝูงชนธรรมดาสามัญซึ่งไม่มีความเย่อหยิ่งจองหองถึงว่าเขาเนี่ยรู้ดีเหลือเกินเหมือนกับพวกฟาริสีคนเหล่านี้ฝูงชนเหล่านี้ก็มีความเต็มใจที่จะพูดกับองค์พระเยซูโอเค so now someone said in the crowd said your mom and your brothers stand outside want to speak to you แล้วมีคนก็ตะโกนบอกว่าแม่และก็น้องชายของท่านยืนอยู่ข้างนอกต้องการจะพูดกับท่าน his mother and his brothers stand outside okay and they should have been inside listen to him มารดาและน้องชายขององค์พระเยซูยืนอยู่ข้างนอกแทนที่เขาทั้งหลายควรจะยืนอยู่ข้างในฟังคำสอนขององค์พระเยซูโอเค Their attitude is this is the attitude of the mother and the brother
they had advantage of his converse in private อันนี้ทั้งนี้บอกเขาทั้งหลายมีเจตคติว่าเขาทั้งหลายมีโอกาสมากกว่าผู้อื่นสามารถจะพูดกับองค์พระเยซูส่วนตัวในยามที่เขาอยู่ในบ้านได้ therefore they are less mindful to attend on his public preaching ด้วยเหตุนี้บอกว่าเขาจึงไม่คิดว่าหรือว่าสนใจในการรับฟังการเทศนาของพระองค์ในที่สาธารณะ so most often those who are nearest to the mean of the knowledge and grace are most negligent โอเคบอกว่าจะฟังคำนี้ดีส่วนมากบุคคลที่อยู่ใกล้นะอยู่ใกล้กับต้นตอของความรู้และพระคุณมักจะเป็นบุคคลที่เพิกเฉยและไม่สนใจ repeat it those who are nearest to the mean of knowledge and grace are most negligent คนที่อยู่ใกล้ที่สุดกับต้นตอความรู้และพระคุณจะเป็นคนที่เพิกเฉยมากที่สุด and the familiarity and the easiness of access breeds some degree of contempt โอเคความคุ้นเคยและความง่ายดายของวิถีทางเข้ามักจะทำให้เกิดความดูหมิ่นความรังเกียจเกลียดชังมันง่ายเกินไปโอเคThere's a good proverb that tells us this the nearer the person to church the farther he is from God โอเคคำสุภาษิตบอกว่าบุคคลที่อยู่ใกล้กับโบสถ์เนี่ยอยู่ใกล้มากเพียงใดบุคคลนั้นจะอยู่ห่างจากพระเจ้ามากเพียงนั้น This is something for us to think okay we go to the church all the time are we closer to God เนี่ยเราไปโบสถ์บ่อยๆอ่านพระคัมภีร์เราอยู่ใกล้พระเจ้าหรือเปล่าอันนี้เธอถามตัวของเธอเอง so secondly excuse me they not only did not hear they hear is the mother and the brother not hear him themselves but they interrupt other that want to listen to the teaching of Jesus Christ บิดามารดาและน้องๆขององค์พระเยซูไม่เพียงแต่ไม่ได้ฟังคำพูดขององค์พระเยซูแต่เขาได้ตัดบทกีดขวางคนผู้อื่นที่ต้องการจะฟังคำพูดขององค์พระเยซูคริสต์ also we need to understand that another thing this is important โอเคนี่อันนี้เป็นความบอกว่าสำคัญเราจะต้องเข้าใจว่า the devil was an enemy of Jesus Christ and also tried to against his teaching ในเวลาเดียวกันเราจะต้องรู้ว่าตัวปีศาจเป็นศัตรูขององค์พระเยซูและพยายามต่อต้านคำสั่งสอนขององค์พระเยซู this is important อันนี้สำคัญ so he must try to use the scribes and Pharisees, the devil, as an instrument to interrupt Jesus' ministry and the teaching. Now, ในตัวปีศาจนี่ได้พยายามใช้พวกธรรมจารย์พวกฟาริสีเนี่ยมาเป็นเครื่องมือเพื่อกีดกันการสั่งสอนขององค์พระเยซูคริสต์ Since the devil getting nowhere by using them, now they determined to use Jesus, the closest member, the mother and the brother. ตัวปีศาจไม่ได้รับการผลของคนเหล่านี้ที่บอกว่าพยายามที่จะมาต่อต้านหมายถึงจึงได้หาจิตตั้งใจที่ใช้บุคคลที่ใกล้ชิดกับองค์พระเยซูที่สุดคือมารดาและก็น้องชายขององค์พระเยซูโอเค so know that we are often met with a hindrance and then obstructions and in our work or by our friend our loved one and with respect and concern สังเกตว่าบ่อยๆที่เราเนี่ยจะมีอุปสรรคการขีดขวางในที่ทำงานของเราหรือจากเพื่อนๆของเราที่เขารักเราเคารพและเขาก็เป็นห่วง but those who really wish well to us and to our work คนที่มีความหวังดีต่อการงานของเรากับตัวเราเองอย่างแท้จริง but sometimes by their indiscretions cause the impediment or hindrance in our duty as the case of Peter แต่บางครั้งเนี่ยจากการไม่ระมัดระวังของเขาทำให้เกิดอุปสรรคเกี่ยวกับการงานของเราอย่างเช่นเปโตรได้กระทำได้พูดกับองค์พระเยซู Matthew chapter 16 verse 21-23 ในมัทธิวบท16ถึงบทที่16 21ถึง23โอเคJesus began to show his disciples that he must go to Jerusalem
องค์พระเยซูก็เริ่มชี้แจงให้พวกสาวกของพระองค์รู้ว่าพระองค์จะต้องไปยังเมืองกรุงเยรูซาเล็ม and then must suffer thing from the elder and the chief priest and the scribe แล้วก็ต้องทนทุกข์หลายประการด้วยน้ำมือของบรรดาผู้อาวุโสและหัวหน้าของปุโรหิตพวกธรรมจารย์และก็พวกฟาริสีand would be killed and he would raise again on the third day และพระองค์จะถูกฆ่าตายแล้วก็พระองค์จะฟื้นขึ้นมาใหม่ในวันที่3 now Peter took Jesus aside and began to rebuke him and said God forbid Lord this shall not happen to youนะปีเตอร์ก็ดึงองค์พระเยซูไปข้างๆแล้วก็ติเตียนองค์พระเยซูบอก God forbid พระเจ้าห้ามเธอบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับพระองค์ไม่ได้ Jesus turned and said to Peter องค์พระเยซูก็เหลียวหน้าดูดูตัวปีเตอร์แล้วก็พูดว่า Get thee behind me Satan บอกว่าจงไปอยู่ข้างหลังเราตัวซาตาน You are stumbling block to me เธอเนี่ยเป็นก้อนหินที่ทำให้เราสะดุดFor you are not setting your mind on God's interest but man's interest เพราะว่าเจ้าเนี่ยไม่ได้ติดตามความประสงค์ของพระเจ้าเจ้าเพียงแต่คิดแต่เหมือนกับมนุษย์ Here Peter mean well and good intention and love toward Jesus โอเคในที่นี้เราจะเห็นว่าปีเตอร์เนี่ยมีความหวังดีความตั้งใจที่ดีงามสำหรับองค์พระเยซูคริสต์โอเค but however Peter was sharply rebuked by Jesus for allying himself with Satan's plan and deter Jesus from fulfilling his mission อย่างไรก็ตามองค์พระเยซูทรงต่อว่าปีเตอร์อย่างรุนแรงที่บอกว่าทั้งนี้ว่าปีเตอร์ได้คล้อยตามแผนการของตัวปีศาจซึ่งพยายามจะหยุดยั้งในการทำหน้าที่ขององค์พระเยซูแล้วก็ทำให้สมบูรณ์เป็นจริงขึ้นมา so which was to go to the cross and to be crucified for the sin of the world ทั้งนี้พระองค์จะต้องไปถูกตรึงบนไม้กางเขนถูกสังเวยบนไม้กางเขนเพื่อไถ่ความบาปให้กับมนุษย์ทั้งโลก again notice behind the scene of Peter good intention was Satan influence สังเกตว่าเบื้องหลังของความตั้งใจดีงามของตัวปีเตอร์คือตัวอิทธิพลของตัวปีศาจที่ชักจูงการกระทำหรือคำพูดของปีเตอร์ now as for Mary the mother of Jesus and his brother want to speak to him now สำหรับแมรี่แล้วก็น้องๆขององค์พระเยซูต้องการจะพูดกับองค์พระเยซูในยามที่องค์พระเยซูกำลังสั่งสอนฝูงชน obviously with a good intention and even try to protect her son อันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนเพราะว่าพระนางพยายามที่จะมีความหวังดีต้องการจะป้องกันอันตรายสำหรับลูกชายของพระนาง and her good intention might very well influenced by Satan as well ในเวลาเดียวกันเนี่ยความหวังดีของพระนางเนี่ยอาจจะมาจากอิทธิพลหรือการชักจูงของตัวปีศาจเช่นเดียวกันโอเค but it was Jesus' prerogative not his mother to do everything he had to do wisely well and in its season โอเคอันนี้เป็นสิทธิพิเศษขององค์พระเยซูเองไม่ใช่เป็นหน้าที่ของแม่ของพระองค์ซึ่งองค์พระเยซูจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเฉลียวฉลาดทำให้สมบูรณ์ในการเวลาของมันโอเค but her love toward her son caused her to overlook his ability capability อันนี้เนื่องจากความรักของพระนางเองเนี่ยทำให้องค์พระเยซูคริสต์ทำให้พระนางให้แมรี่มองดูองค์พระเยซูคริสต์เนี่ยมองข้ามถึงความสามารถของพระองค์ because to the mother her child always her child no matter how old he is he always her child no matter how wise it is he is her son อันนี้ไม่ว่าเขาแมรี่เป็นแม่ของเขาแล้วแม่ก็จะเป็นแม่อยู่ตลอดไม่ว่าลูกจะอายุเท่าไหร่หรือว่าจะมีความเฉลียวฉลาดมากเท่าไหร่เขายังเป็นลูกของเขาโอเค even when Jesus was at his age of 12 years old in Luke chapter 2 remember his family went to Jerusalem for worship บอกว่าแม้กระทั่งในยามที่องค์พระเยซูอายุ12ปีใช่ไหมในลูกาบทที่2ครอบครัวของพระองค์เดินทางไปเมืองเยรูซาเล็มเพื่อนมัสการพระเจ้า and
and on the way back on the returning Jesus stayed behind in Jerusalem this is good okay Jerusalem and his parents were unaware of ในยามก่อนขากลับเนี่ยบิดามารดาเขาไม่รู้ว่าองค์พระเยซูยังอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มเขาเดินทางกลับบ้านไปเอง so Luke chapter 2 verse 46 to 50 ลูกาบทที่2ข้อที่46ถึงข้อ50บอกว่า Then after 3 days they found him in the temple หลังจาก3วันผ่านไปแล้วเขาเนี่ยบอกว่าไปค้นหาพบองค์พระเยซูอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มที่ลานพระวิหาร sitting in the midst of the teacher and both listening to them and ask them the question พระองค์ทรงนั่งอยู่ในหมู่ท่ามกลางของหมู่อาจารย์แล้วก็ฟังแล้วก็ซักถามอาจารย์เหล่านั้น and all who heard him were amazed at his understanding and his answer ทุกคนที่ได้ฟังองค์พระเยซูเราก็มีความประหลาดใจถึงความเข้าใจและคำตอบของพระองค์นะ When the parents saw him they were astonished the mother said to him เมื่อพระบิดามารดาเห็นองค์พระเยซูเขาก็มีความประหลาดใจมากมารดาก็จึงกล่าวกับองค์พระเยซูว่า son why have you treated us this way บอกว่าลูกเอ๋ยทำไมล่ะเจ้าถึงทำกับเราเช่นนี้ behold your father and I been anxiously looking for you พวกเรานี่มีความเป็นห่วงตามหาเธอทุกหนทุกแห่งอันนี้ไม่ดีโอเค so โอเคพูดนอกเรื่องไปนิดหนึ่งนะโอเค and he said to them และองค์พระเยซูก็พูดตอบว่า why is it that you were looking for me บอกว่าทำไมแล้วถึงพวกท่านถึงตามหาเรา did you not know that I had to be in my father's houseท่านไม่รู้หรือว่าเราจะต้องอยู่ในนิเวศในพระวิหารของพระบิดาของเราซึ่งอยู่บนสวงสวรรค์อันนี้เราเติมเข้าไปในอยู่สวงสวรรค์เนี่ยบอกเป็นลูกของพระเจ้า but they did not understand the statement which he had made to them แต่องค์พ่อแม่ของเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่องค์พระเยซูกล่าวไว้ but Mary keep that word in her heart แต่แมรี่เนี่ยเก็บคำพูดคำนี้ในจิตใจของนางเองโอเคในข้อที่51 no so obviously Mary still did not completely learn about the ability of her son from past experience ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่แจ่มแจ้งว่าแมรี่ไม่ได้เรียนถึงความสามารถขององค์พระเยซูคริสต์จากประสบการณ์นี้ if she had remembered she would not have given him this interruption when he was about his father business ถ้าสมมติว่านางได้จำได้ว่านางก็จะไม่พูดแทรกในยามที่พระองค์กำลังสอนหรือว่าเทศนา now as for us now there is many good truth that we thought was well laid up when we heard it โอเคอันนี้ฟังให้ดีสำหรับเราทุกคนนะเราได้รับฟังความจริงที่ดีงามมากมายซึ่งเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะฝังจิตฝังใจอยู่ในตัวของเราอย่างมั่นคง but when the occasion come for its use we seem to be foreign with the truth we learn โอเคแต่ในยามที่โอกาสมาถึงแล้วเราควรที่จะใช้ความรู้ที่เราเรียนมาหลายครั้งเนี่ยบอกว่าความรู้ที่เรารู้มาอย่างมั่นคงกลายเป็นสิ่งที่แปลกหน้าสำหรับเราไม่รู้จะเอาไปจะทำยังไง so when someone said behold your mother and your brother is standing outside to speak to you ดังนั้นเมื่อมีคนทูลถามองค์พระเยซูบอกว่ามารดาและน้องชายอยู่ข้างนอกจะต้องการจะพูดกับท่าน then word 48 Jesus said ในข้อที่48องค์พระเยซูบอกว่า but Jesus answered the one who was telling him and said แล้วองค์พระเยซูจึงตอบกับคนที่บอกพระองค์ว่า Who is my mother Who is my brother องค์พระเยซูบอกใครล่ะคือมารดาของฉันแล้วใครเล่าคือพี่น้องของฉัน Wow this is a good question อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากลึกซึ้งมาก We might have expected that Jesus family would have special privilege before him rightอันนี้เราทุกคนอาจจะคิดหวังว่าครอบครัวขององค์พระเยซูจะต้องมีสิทธิพิเศษสำหรับต่อพระองค์มากกว่าคนอื่นใช่ไหม No ไม่เป็นเช่นนั้น It must surprise us that they did not have such a privilege special privilege อันนี้
จะทำให้เราแปลกใจคือมารดาและพี่น้องขององค์พระเยซูไม่มีสิทธิพิเศษตามที่เราเข้าใจ Who is my mother Jesus said ใครคือมารดาของฉันองค์พระเยซูพูดดังนั้น Mary the mother of Jesus had no special favor with Jesus either then or now โอเค Mary หรือมารดาขององค์พระเยซูคริสต์พระนางเองไม่มีความโปรดปรานที่พิเศษจากองค์พระเยซูคริสต์ในยามที่พระองค์มีชีวิตอยู่แม้กระทั่งในยามเดี๋ยวนี้ในยุคนี้เช่นเดียวกัน Mary stands as a wonderful example of one who has privileged by God and stood by her son Jesus Christ Mary ได้รับเป็นตัวอย่างที่ดีงามสำหรับผู้ซึ่งได้รับสิทธิพิเศษซึ่งพระเจ้าเนี่ยได้มอบให้พระนางเนี่ยเป็นแม่ขององค์พระเยซูและยืนหยัดเคียงข้างขององค์พระเยซูในยามที่พระองค์มีชีวิตอยู่โอเค so but she is not on a higher level than anyone who does the will of the Father who is in heaven แต่แมรี่ไม่มียศศักดิ์ที่สูงกว่าผู้ใดทั้งสิ้นผู้ซึ่งกระทำตามความประสงค์ของพระบิดาผู้ซึ่งอยู่บนสวงสวรรค์ Jesus did not deny the natural affection as a mother or pretending to be religious pious โอเคองค์พระเยซูไม่ได้ปฏิเสธถึงความรักของธรรมชาติระหว่างบิดาแม่กับลูกหรือว่าเสแสร้งทำตัวเป็นคนเคร่งศาสนา but there are times that it look like we are disrespectful to the parent or unkind to other relative now มีบางครั้งที่บอกว่าบางโอกาสที่ดูเหมือนว่าเราเนี่ยไม่มีความเคารพต่อพ่อแม่หรือว่าไม่มีความเมตตากรุณาต่อญาติพี่น้องของเราเอง There are times that less duty must stand by okay but a greater duty is need to be done okay แต่มีบางโอกาสที่หน้าที่เล็กๆจะต้องหยุดยั้งตรงนี้ในยามที่หน้าที่อันใหญ่จะต้องกระทำในตอนนี้อันนี้สำคัญTherefore ฟังให้ดีนะ okay listen carefully when our regard to our relationship come in competition with the service of God ยามใดที่ความสัมพันธ์ของเรากับญาติพี่น้องมีการแข่งขันกับหน้าที่ที่เราจะต้องรับใช้พระเจ้า and the improving of an opportunity to do good in such a case we must say to our Father I have not seen him as a Levite did โอเคและในยามที่เรามีโอกาสที่จะปรับปรุงโอกาสจะกระทำความดีสำหรับให้กับพระเจ้าในนามของพระเจ้าในยามนั้นเราจะต้องพูดกับพระเจ้าว่าเราไม่เคยเห็นคนนั้นญาติพี่น้องคนนั้นเราไม่รู้จักเขาอย่างที่เลวีพูดในเฉลยธรรมบัญญัติในบทที่33ข้อที่1กับข้อที่9 That is in Deuteronomy chapter 33 word 1 to word 9 okay word 1ข้อที่1บอกว่าธรรมบัญญัติบอกข้อที่1บอกข้อบท33:1บอกว่า Now this is the blessing which Moses the man of God blessed the son of Israel before his death ก่อนที่โมเสสกำลังจะเสียชีวิตเนี่ยเขาก็เริ่มให้พรกับลูกของอิสราเอลทั้ง12คนใช่ไหมก็บอกว่า to the Levi ข้อที่9 number 9 word 9 to the Levi Moses said สำหรับชาวเผ่าของลีวายเลวีโมเสสพูดว่า who said you who said to his father and his mother I did not consider them เขาจะกล่าวกับบิดากล่าวถึงบิดามารดาว่าข้าพเจ้าไม่เห็นแก่หน้าพวกเขา and he did not acknowledge his brother เขาจะไม่เห็นแก่พี่น้องของเขา nor did he regard his own son ไม่เห็นแก่บุตรของเขา for they observe God's word and keep God's covenantทั้งนี้เพราะว่าเขาพิทักษ์รักษาพระดำรัสของพระเจ้าและปกป้องพันธสัญญาของพระเจ้า The nearest relation must be comparatively hate
that means we must love them less than we love Jesus Christ อันนี้ในยามนี้พี่น้องที่ใกล้ที่สุดเนี่ยจะต้องเปรียบเทียบกับคล้ายกับว่าเราเกลียดเขาซึ่งหมายความว่าอีกหนึ่งเราไม่ได้เกลียดเขาจริงๆ we not really hate okay but when you compare with Jesus Christ you love Jesus more than them เธอรักองค์พระเยซูมากกว่ารักพี่น้องของเธอ now let me say this that didn't mean that when you love Jesus Christ you will love your relative more than you ever love them แต่ในยามที่เธอรักองค์พระเยซูมากขึ้นเท่าไหร่เธอจะรักญาติพี่น้องของเธอมากขึ้นเท่านั้น Luke chapter 14 verse 26 และลูกาบทที่14ข้อ26พูดดังนี้ Jesus said if anyone come after me okay come to me and does not hate his own father mother wife children and brother and sister ถ้าผู้ใดมาหาเราแล้วเขาไม่ได้รักเรามากกว่าบิดามารดาบุตรภรรยาพี่น้องผู้หญิงผู้ชายก็แล้วกันบอกว่า yes even his own life he cannot be my disciple แม้กระทั่งชีวิตของเขาเองถ้าเขาไม่รักเรามากกว่ารักชีวิตของเขาเขาจะเป็นสาวกของเราไม่ได้ that is a tough one อันนี้สำคัญมากแล้วมันบอกว่ายากสำหรับเราโอเค therefore our duty to God must have the preference อันนี้หน้าที่ของเราต่อหน้าพระเจ้าเนี่ยต้องมาก่อนหน้าที่อื่นๆใดๆทั้งสิ้น this Christ has here given us an example the seal of God's house did so far eat him up as the psalmist says ในตัวอย่างนี้บอกว่าองค์พระเยซูทรงประทานให้กับเราซึ่งเป็นความกระตือรือร้นต่อพระเจ้ากว่าพระวิหารของพระเจ้าได้กลืนตัวของเขาดังเช่นเพลงสดุดีได้กล่าวว่า for seal for your house has consuming me that is Psalm 69 verse 9สดุดี19ข้อ9บอกว่าความกระตือรือร้นสำหรับพระนิเวศของพระองค์เผาผลาญในจิตใจดวงใจของข้าพระองค์ so that it made him not only forget himself but forget his dearest relative ความกระตือรือร้นอันนี้ไม่เพียงแต่เขาลืมตัวของเขาเองเขาลืมทุกคนที่เขารักthe same principle apply to us อันนี้หลักอันเดียวนี้ควรจะนำมาใช้กับชีวิตของเรา that we must understand if our friend prefer to pleasing of God before pleasing us ในยามที่เพื่อนของเรามีความประสงค์ที่นำความชื่นชมยินดีให้กับพระเจ้าก่อนที่จะทำให้เรามีความสุขใจ to deny ourselves and our own satisfaction เราควรที่จะปฏิเสธตัวของเราเองและความชื่นชมยินดีของเราเองมากกว่าโอเคเราปฏิเสธอันนี้ rather than do that which may anyway divert our friend from serving God or distract him in their duty to God แทนที่เราทำให้เพื่อนของเราเปลี่ยนทิศทางมารับการรับใช้ของพระเจ้าและทำให้กวนจิตกวนใจทำให้เขาเขวจากการทำหน้าที่ของเขาเพราะว่าเราบอกว่าเธอไม่สนใจกับเราอย่าทำเช่นนั้น Now who is my brother องค์พระเยซูบอกแล้วใครล่ะเป็นพี่น้องของฉันโอเค Jesus plainly had brother องค์พระเยซูมีพี่น้องใช่ไหมมีน้องๆ but the brother of Jesus never seemed to support his ministry before his death and resurrection แต่น้องๆของเขาเนี่ยไม่ได้บอกว่าสนับสนุนในกิจการขององค์พระเยซูก่อนที่พระองค์จะเสียชีวิตหรือก่อนที่พระองค์จะฟื้นขึ้นมาจากความตาย the most natural way to understand brothers is that the term refer to the son of Mary and Josephทางที่เข้าใจที่ดีที่สุดคือว่าคำว่าน้องๆอันนี้คือคำพูดที่บ่งถึงลูกชายของแมรี่กับโจเซฟโอเค and thus the brother of Jesus is on the mother side have nothing to do with Jesus on the relation น้องๆของเขาก็เป็นอยู่ในทางฝ่ายของแมรี่โอเคอันนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์พระเยซูมีทางบิดาแต่ไม่ส่วนแต่มารดา it's just on the mother side okay now
what Jesus is telling that สิ่งที่องค์พระเยซูพูดว่า by telling him his mother and his brother are standing outside speaking to him โดยการที่ฝูงชนบอกว่าเขาทั้งหลายบอกว่ามารดาและก็น้องๆอยู่ข้างนอกต้องการพูดกับองค์พระเยซู these people they are misunderstanding what really matter ฝูงชนเหล่านี้ได้เข้าใจผิดกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ but he tell them to disregard their physical family relationship องค์พระเยซูทรงบอกกับฝูงชนบอกว่าเขาไม่ควรที่จะสนใจกับความสัมพันธ์ทางครอบครัวทางร่างกายหรือเนื้อหนัง Jesus provide for Mary at the cross is an indication that he was not disregard her need อันนี้องค์พระเยซูได้จัดหาการเป็นอยู่อย่างสำหรับแมรี่บนไม้กางเขนก่อนที่พระองค์จะเสียชีวิตใช่ไหมบอกว่าอันนี้เป็นการแสดงออกให้เห็นถึงความห่วงใยของพระองค์ต่อความต้องการที่ต้องการneed ความต้องการของแมรี่ however without being disrespectful Jesus is saying that her relationship with him is secondary to the spiritual relationship อันนี้สำคัญมากอย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ได้ปราศจากความไม่เคารพแม่พ่อแม่แต่ซึ่งองค์พระเยซูได้พูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพระองค์กับแมรี่ซึ่งจะต้องรองมาจากความสำคัญซึ่งเกี่ยวกับทางวิญญาณจะต้องมาก่อน He is saying that spiritual relationship is what make his family not physical tie องค์พระเยซูทรงกล่าวว่าความสัมพันธ์ทางวิญญาณเท่านั้นที่สร้างครอบครัวของพระองค์ไม่ใช่ความสัมพันธ์ทางร่างกายหรือทางเนื้อหนัง Word 49ข้อที่บทที่12ข้อที่49 and Jesus then stretched out his hand toward his disciple and said behold this is my mother this is my brother แล้วพระองค์ก็ชี้ไปดังสาวกของพระองค์ทุกคนแล้วก็บอกว่านี่แหละคือมารดาและพี่น้องของเราโว้นะ that is a big word อันนี้เป็นคำพูดที่ยิ่งใหญ่มากJesus took the occasion to prefer his disciples who were his spiritual kindreds before his natural relationship as such องค์พระเยซูใช้โอกาสอันนี้มาแสดงออกถึงความพอใจโอนเอียงความชอบของพระองค์ต่อสาวกของพระองค์ผู้ซึ่งพระองค์นับเป็นเครือญาติทางวิญญาณและมาก่อนความสัมพันธ์ของธรรมชาติซึ่งเป็นทางร่างกายหรือทางเนื้อหนังโอเคอันนี้สำคัญมากคำพูดคำนี้ so which was good reason why that he would not leave the preaching to speak with his brethren but he rather be profiting his disciple and pleasing rather than pleasing his relative อันนี้เป็นสาเหตุที่องค์พระเยซูเนี่ยไม่ได้ออกจากที่นั่นการเทศนาไปพูดกับพี่น้องเป็นน้องๆและก็แม่ของพระองค์แต่พระองค์ทรงเทศนาต่อไปเพื่อผลประโยชน์สำหรับสาวกของพระองค์ซึ่งเป็นเครือญาติที่แท้จริงของพระองค์แทนที่จะสร้างความพอใจให้กับพี่น้องของพระองค์ so come to the last word 50เรามาถึงคำพูดคำสุดท้ายขององค์พระเยซูในบทที่12ของมัทธิวบอกว่า so Matthew word 12:50 for whoever does the will of the Father who is in heaven he is my brother he is my sister and he is my mother อันนี้บอกว่าผู้ใดก็ตามที่ทำตามความประสงค์ของพระบิดาของเราผู้ซึ่งอยู่บนสวรรค์ผู้นั้นแหละคือมารดาของฉันผู้นั้นแหละคือพี่น้องของฉันผู้นั้นแหละคือน้องสาวของฉัน Now this is one of the most difficult words to practice คำพูดคำนี้เป็นคำพูดที่ยากที่สุดซึ่งคริสเตียนทุกคนจะปฏิบัติตาม There is very few that can practice this word as far as I know เนี่ยมีคนน้อยคนนักที่สามารถที่จะทำประพฤติตามคำพูดคำนี้ได้โอเค now this is amazing passage อันนี้เป็นข้อความที่ก็เป็นน่าสนเท่น่าสนเท่น่าประหลาดใจ there are no restraint or limit to this word จะเป็นข้อความที่ไม่มีการยับยั้งหรือว่าผูกมัดหรือว่ากำจัด not the inclusion of the word whoever this mean
anyone Greek Gentile Jew Chinese Japanese or Thai people whoever สังเกตว่าการรวมเข้าไปในคำพูดบอกว่าผู้ใดก็ตามคำพูดคำนี้หมายถึงว่าผู้ใดก็ตามเธอจะเป็นกรีกจะเป็นชาวยิวชาวไทยชาวจีนคนขาวคนดำคนสวยคนไม่สวยผู้หญิงผู้ชายคนไหนก็ตาม whoever คนไหนก็ตาม the nation of Israel had rejected Jesus as the Messiah บอกว่าชาวอิสราเอลได้ผลักไสองค์พระเยซูในนามของพระคริสต์ so Jesus is destined for the cross and the nation of Israel is destined for the judgment destined โอเคแต่สำหรับองค์พระเยซูพระองค์ได้วางจุดกำหนดของพระองค์ไปยังไม้กางเขนเพื่อจะตายให้กับคนทั้งโลกแต่ชนชาติของอิสราเอลโชคชะตาจุดหมายปลายทางคือการพิพากษาสำหรับความบาปในวันสุดท้าย Now but Jesus is telling them that whosoever want to be part of his family still have opportunity อย่างไรก็ตามองค์พระเยซูบอกว่าสำหรับผู้ที่มีความต้องการที่จะเข้ามารวมเป็นครอบครัวของพระองค์ผู้นั้นยังมีโอกาสที่จะทำได้ในยามที่เขายังมีชีวิตอยู่โอเค Now so that they may know the intimacy of the family relationship with Jesus Christ อันนี้เพื่อเขาทั้งหลายสามารถที่จะรู้ถึงความใกล้ชิดสนิทสนมภายในครอบครัวความสัมพันธ์ระหว่างเรากับองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นอยู่ในครอบครัวเดียวกัน which is not the matter of the physical birth but spiritual birth in him อันนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องในทางการเกิดออกมาทางร่างกายทางเนื้อหนังแต่เป็นการเกิดใหม่เข้าไปในวิญญาณของพระเจ้าเองอันนี้สำคัญที่สุด whoever will do the will of the Father in heaven is the one who is a part of the family of God ผู้ใดก็ตามที่ประพฤติตามความประสงค์ของพระเจ้าผู้นั้นจะอยู่บนสวรรค์ผู้นั้นจะอยู่ของพระบิดาที่บนสวรรค์ผู้นั้นจะเป็นผู้ที่อยู่ในครอบครัวขององค์พระเยซูคริสต์และเป็นลูกของพระเจ้าโอเค John 6 verse 40 จอห์นบทที่6ข้อที่40พูดดังนี้ For this is the will of the Father เธอพูดว่าความประสงค์ของพระเจ้าคืออะไร This is องค์พระเยซูบอกว่านี่แหละคือความประสงค์ของพระเจ้า That everyone who behold the Son and believe in him will have eternal life อันนี้แหละคือคำสำคัญที่สุดผู้ใดก็ตามนะที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ลูกของพระบิดาและเชื่อในพระองค์ผู้นั้นจะมีชีวิตนิรันดรผู้นั้นจะขึ้นสวรรค์อยู่กับพระเจ้ามิฉะนั้นเธอจะไม่มีความหวังโอเค and Jesus said and I myself will raise him up on the last day และเราเองพระองค์เองนี่แหละจะเป็นผู้ที่ทำให้คนที่ตายไปแล้วทั้งหมดที่เชื่อในพระองค์ฟื้นขึ้นมาจากร่างกายจากความตายในวันสุดท้ายอันนี้สำคัญ therefore บอกด้วยเหตุนี้Whoever believes in Jesus Christ will have eternal life and become a permanent part of his family, a child of the living God. ดังนั้นผู้ใดที่เชื่อในองค์พระเยซูผู้นั้นจะมีชีวิตนิรันดรและเป็นสมาชิกที่ถาวรภายในครอบครัวของพระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์และมีสิทธิ์เป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้ซึ่งมีชีวิตชั่วนิรันดร John chapter 1 verse 12 said this จอห์นบทที่1ข้อ12พูดดังนี้ But as many as receive himบอกว่าคนหลายๆคนที่มายอมรับพระองค์ to them he gave the right to become the children of God คนเหล่านี้องค์พระเยซูให้สิทธิกับเขาเพื่อเขาจะได้เป็นลูกของพระเจ้า even to those who believe in his name แม้กระทั่งผู้ซึ่งเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เราไม่เคยเห็นพระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์แต่เราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เราเป็นจึงได้เป็นลูกขององค์พระเยซูคริสต์โอเคเป็นของพระเจ้า now in John first epistle John state it as a command ในจดหมายเล่มที่1ของจอห์นบอกว่าเล่มที่1นะเขียนบอกว่าใช้คำพูดว่าเป็นคำบัญชา First John 3:23 จอห์นเล่มที่1บทที่3ข้อ23พูดดังนี้ This is his commandment นี่คือพระบัญชาของพระเจ้า that we believe in the name of his son Jesus Christ and love one another just as he command บอกว่าเราเนี่ยบอกผู้ที่เชื่อในพระบุตรคือองค์พระเยซูคริสต์และรักซึ่งกันและกัน
ตามที่พระองค์ได้บัญชามาให้กับเราเธอเชื่อเธอมีชีวิตนิรันดร So the description of Christ's disciple or those who call his brother, sister, or mother are those who do the will of the Father อันนี้บุคลิกลักษณะสาวกขององค์พระเยซูคริสต์คือผู้ซึ่งเรียกตัวเองว่าเป็นพี่น้องมารดาของพระองค์คือผู้ที่ประพฤติตามความประสงค์ของพระบิดา not to hear it ไม่เพียงแต่ฟัง not to know it ไม่เพียงแต่รู้ not to talk about it ไม่เพียงแต่พูดbut to do it แต่จะต้องกระทำ for the will of God is the best preparative for the discipleship ทั้งนี้เพราะว่าการกระทำตามความประสงค์ของพระเจ้าคือทางที่ดีที่สุดในการตระเตรียมเป็นสาวกของพระองค์ John chapter 7 verse 16 to 17 said this จอห์นบทที่7ข้อ16ถึงข้อ17พูดดังนี้ So Jesus answered them and said องค์พระเยซูจึงพูดกับฝูงชนและบอกว่า My teaching is not mine but he who sent me บอกว่าคำสอนของเราไม่ใช่เป็นของเราเองแต่ของพระเจ้าผู้ซึ่งส่งเรามาพระบิดา If anyone is willing to do his will he will know the teaching whether it is of God or whether I speak from myself เราบอกว่าถ้าผู้ใดที่เลือกที่จะทำตามความประสงค์ของพระเจ้าผู้นั้นจะรู้ว่าคำสอนของเรานี้มาจากพระเจ้าหรือว่าเราพูดเอง Now word Matthew 7 word 21 Matthew บทที่7ข้อที่21อันนี้เป็นคำพูดที่บอกว่า this is the best proof อันนี้เป็นคำพูดที่มาproof มาพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นความจริงที่ดีที่สุด not everyone Jesus said not everyone that call me Lord Lord will enter into the kingdom of heaven บอกว่าไม่ใช่ว่าทุกคนเรียกเราบอกว่าเรียกแต่ปากบอกว่าโอ้พระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าพระเจ้า will enter the kingdom of heaven เธอเรียกฉันพระเจ้าเธอจะบอกว่าเธอจะเข้าไปในอาณาจักรของสวรรค์นั้นไม่ได้อันนี้การเรียกเท่านั้นไม่ได้ but who does the will of my Father who is in heaven will enter แต่ผู้ใดก็ตามที่ทำตามความประสงค์ของพระบิดาผู้นั้นจะเข้าไปในสวรรค์ได้ so that denominate or designate us his disciple indeed Jesus Christ does not say whoever shall do my will ดังนั้นนั่นคือการขนานนามของเราซึ่งเป็นสาวกขององค์พระเยซูที่แท้จริงองค์พระเยซูไม่ได้พูดว่าผู้ใดก็ตามที่ทำตามความประสงค์ของพระองค์ no ในยามนั้นพระองค์เป็นมนุษย์นะ that when Jesus was on earth as a human so but he got too for he came not to seek his own will his own will distinct from his father his will and the father are the same ทั้งนี้เพราะองค์พระเยซูไม่ได้มาแสวงหาความประสงค์ของพระองค์ซึ่งแตกต่างกับความประสงค์ของพระบิดาทั้งนี้เพราะว่าความประสงค์ของพระองค์กับความประสงค์ของพระบิดาอันนี้เหมือนกันเป็นอันเดียวกันโอเค but he referred us to his father will because now in his presence and work he refer himself to it อันนี้แต่พระองค์ทรงอ้างถึงความประสงค์ของพระบิดาเพราะว่าในยามนั้นซึ่งพระองค์มอบตัวของพระองค์เองในการงานทุกสิ่งซึ่งพระองค์กระทำให้กับความประสงค์ของพระบิดาอันนี้ฟังแล้วค่อยๆคิดโอเคนะ John chapter 6 verse 38 to 39 จอห์นบทที่6ข้อที่38 39พูดดังนี้ For I have come down from heaven not to do my own will but the will of him who sent me เพราะว่าเราได้ลงมาจากสวรรค์ไม่ใช่เพื่อมาทำตามจิตใจของเราเองแต่เพื่อมาทำตามความประสงค์ของพระเจ้าผู้ซึ่งส่งเรามาพระบิดาโอเค This is the will of him who sent me และนี่คือพระประสงค์ของพระบิดาผู้ซึ่งส่งเรามาคือ that of all that he has given me I lose nothing but will raise it up on the last day บอกว่าอันนี้แหละว่าคือความประสงค์ของพระบิดาคือเราจะไม่สูญเสียคนทั้งปวงแม้แต่คนเดียวที่พระเจ้าประทานให้กับเราแต่เราจะ
ทำให้เขาฟื้นขึ้นมาจากความตายในวันสุดท้าย as for the dignity of the disciple of Jesus Christ สำหรับเกียรติภูมิหรือว่าความภาคภูมิใจของสาวกขององค์พระเยซูคริสต์ His disciple had left all to follow him and embrace his doctrine บอกว่าสาวกขององค์พระเยซูได้ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างติดตามองค์พระเยซูไม่ยอมรับได้ยอมรับได้ยอมรับหลักการสอนประพฤติตามคำสอนขององค์พระเยซูอย่างจริงใจและเข้มงวด were dearer to him than any that were akin to him according to the flesh อันนี้ทำให้องค์พระเยซูมีความรักต่อสาวกของพระองค์มากกว่าญาติพี่น้องที่เกี่ยวดองในทางร่างกาย They had preferred Jesus before their relative สาวกขององค์พระเยซูเนี่ยรักองค์พระเยซูมากกว่าเขารักพี่น้องของเขาเอง For example Peter and Andrew John and James when Jesus said follow me immediately they left everything and follow him เป็นต้นว่าปีเตอร์แอนดรูและก็จอห์นเจมส์ในยามที่องค์พระเยซูเรียกเขาให้ติดตามพระองค์เขาทั้งหลายละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างติดตามองค์พระเยซูในทันทีทันใดนั้น so Matthew chapter 10 verse 37 said Matthew บทที่10ข้อที่37พูดว่า He who loves the father and the mother more than me is not worthy of me ผู้ใดก็ตามที่รักบิดามารดายิ่งกว่าเราไม่คู่ควรกับเรา and he who loves his son daughter more than me is not worthy of me ผู้ใดที่รักบุตรชายบุตรหญิงซึ่งมากกว่าเราไม่คู่ควรกับเรา now Jesus want to put things into right perspective okay and to show that there were no love lost อันนี้ในยามนี้องค์พระเยซูจะแสดงให้เห็นถึงทางมุมมองที่ถูกต้องแสดงให้สาวกของพระองค์รู้ถึงความรักซึ่งพระองค์มีต่อเขาทั้งหลาย Jesus expressed that he preferred them more than his own relative องค์พระเยซูได้ทรงแสดงออกมาพูดออกมาว่าพระองค์มีความพอพระทัยในสาวกของพระองค์มากกว่าญาติพี่น้องของพระองค์ Matthew 19:27 to 29 Matthew บทที่19ข้อ27ถึงข้อ29 Listen to this บอกฟังอันนี้ Peter said to Jesus Christ Peter เราชอบปีเตอร์พูดเก่งนะเพราะเปิดปากออกมาบอกว่าพูดกับองค์พระเยซูบอก Behold we have left everything and follow you what then will there be for us บอกว่าเราทุกคนปีเตอร์บอกว่าเราทั้งหลายได้ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างติดตามพระองค์แล้วพวกเราจะได้รับอะไรในการตอบแทน Jesus said to them truly I said to you องค์พระเยซูตอบว่าเราจะบอกความจริงให้แก่ท่าน that you who have followed me และพวกท่านที่ได้ติดตามเรา in the generation when the Son of Man will sit on his glorious throne ในยามที่ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อพระบุตรประทับอยู่บนบัลลังก์อันรุ่งเรืองของพระองค์นั้นYou also shall sit upon the 12th throne judging the 12 tribes of Israel ท่านเองนี่แหละจะนั่งบนบัลลังก์ทั้ง12บัลลังก์พิพากษาชาวอิสราเอลทั้ง12เผ่าเช่นเดียวกัน Matthew บท29บอกว่าข้อที่29พูดว่า and anyone who had left house and brother and sister and father and mother and children or farm for my name's sake ผู้ใดก็ตามบอกว่าที่ละทิ้งพี่ชายน้องชายหรือว่าบิดามารดาลูกสาวแล้วก็หรือว่าไร่บอกว่าสมบัติต่างๆเพื่อเห็นแก่เรา will receive many times as much and will inherit eternal life และเขาเหล่านี้จะได้รับการตอบแทนหลายร้อยเท่ารวมกับชีวิตนิรันดรโอเค Matthew Henry sum up this section like this บอกว่า Matthew Henry ได้สรุปข้อตอนสุดท้ายอันนี้ได้อย่างสวยงามบอกว่า it was very endearing and encouraging for Jesus Christ to say อันนี้เป็นความสวยงามเป็นการสิ่งที่ให้กำลังใจของเราอย่างยิ่งใหญ่ในการที่องค์พระเยซูทรงกล่าวว่าดังนี้นี่คือคำสรุปของMatthew Henry this is what his conclusion said this is my mother this is my brother นี่คือบิดามารดาของฉันนี่คือพี่น้องของฉัน but yet it was not to them alone this honor have been extended to all of the believer or called saint เนี่ยและแต่ว่า
ก็ว่าเกียรติยศราศีอันนี้ได้ยื่นมอบหมายให้กับทุกคนที่เชื่อในองค์พระเยซู หรือว่าเราเรียกว่าคนนั้นว่าเซนต์จอห์นเซนต์สิทธิพลเซนต์อะไรเธอเรียกชื่อของเธอได้ Now all obedient believer near akin to Jesus Christ สำหรับผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์และประพฤติตามคำสอนของพระองค์นั้นเป็นญาติพี่น้องที่ใกล้ชิดกับพระองค์มาก They wear his name as a Christian เขาใช้ชื่อของพระองค์คือคริสเตียน They bear his image and they bear his nature and belong to his family เขาได้ดำรงฐานหรือว่าสวมใส่พระฉายาขององค์พระเยซูคริสต์มีบุคลิกลักษณะของพระองค์เป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวของพระองค์เอง That beautiful อันนี้สวยมาก Now he loved them He loved us และพระองค์รักเขาพระองค์รักเราผู้ที่เชื่อในพระองค์ and he conversed freely with them as his own และพระองค์จะสนทนาพูดกับเขาอย่างอิสระไม่มีสิ่งใดที่มากีดกั้นได้โอเค He bid them welcome to his table take care of them provide for them seeing that they want nothing that is fit for them พระองค์ได้เชิญให้เขามาร่วมประทานอาหารบนที่ประทานอาหารของพระองค์บนโต๊ะของพระองค์ดูแลเขาทั้งหลายจัดหาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดๆทั้งสิ้นซึ่งจะไม่ขาดแคลนสำหรับผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ When he died he left them rich legacyในยามที่พระองค์เสียชีวิตพระองค์ได้มอบมรดกที่ร่ำรวยให้กับผู้ที่เชื่อในพระองค์ Now he is in heaven he keep up a correspondence with them and will have them all with him at last ในยามนี้พระองค์อยู่บนสวงสวรรค์แต่พระองค์ยังติดต่อกับผู้ที่เชื่อในพระองค์และในที่สุดเราทุกคนจะอยู่กับพระองค์ตลอดชั่วนิรันดร and will be nothing fail to do in the kinman's part nor will ever be ashamed of his poor relative พระองค์จะกระทำหน้าที่ของคำพูดนี้วงศาคณาญาติอย่างไม่บกพร่องโดยการไถ่เราให้รอดพ้นจากโทษของความบาปชำระด้วยราคาคือชีวิตของพระองค์เองพระองค์จะไม่เคยอับอายกับการเป็นญาติพี่น้องกับเราผู้ซึ่งมีความยากจนทางวิญญาณBut will confess them before men, before the angel, and before his Father. พระองค์จะยอมรับเราทุกคนว่าเป็นพี่น้องของพระองค์ต่อหน้าของมนุษย์ทุกคนต่อหน้าของทูตสวรรค์ต่อหน้าของพระบิดาพระเจ้าผู้อยู่บนสวงสวรรค์ Jesus Christ, a great Savior, He loved you and He loved me. องค์พระเยซูพระผู้ช่วยรอดพ้นจากโทษของความบาปที่ยิ่งใหญ่พระองค์รักท่านพระองค์รักเรา so my friend come to him accept him as your God and be saved today you and your household ดังนั้นเพื่อนที่รักของเราทุกคนที่ฟังเข้ามาหาองค์พระเยซูรับพระองค์เข้าในดวงใจของท่านเพื่อความปลอดภัยจากโทษของความบาปชั่วนิรันดรในนรกถ้าเพื่อนอันนี้ทั้งท่านเองและครอบครัวของท่านทุกคนโอเคSo, Ani, thank you and for listening. God bless you and have a good day. ขอบคุณมากที่ฟังพระเจ้าอวยพรสวัสดี